และนี่ก็คือแท็บเล็ตที่ไซส์ 8.8 นิ้วถือได้ด้วยมือเดียว มีแรมตั้งแต่ 12 16 24 กิกให้เลือก และวันนี้ที่ผมได้มาเป็นตัว 16 กิกคำถามคือว่าแล้วเขาใส่แรมเยอะขนาดนี้มาทำไม เดี๋ยวเรามาหาเหตุผลหาคำตอบกันใน GGT Gear Gadget Tech Gear Gadget Techสวัสดีครับผมโอจาก GT นะครับวันนี้เราได้ Lenovo ตัวแรงมาของแรกตัวนี้เป็น Legion Tab Gen 5 แล้วซึ่งจะบอกว่าเล็กกว่า iPad mini ถ้าใครชินกับสาย iPad นะจะรู้เลยว่าเล็กจริงแต่เขาไม่ได้มานำเสนอความเล็กเขามานำเสนอความเป็นเกมเมอร์ที่เบื่อการเล่นเกมบนโทรศัพท์มือถือแล้วนิ้วมันบังการที่อยู่ในไซส์ 8.8 นิ้วเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นไซส์เล่นเกมที่เพอร์เฟกที่สุดหลายครั้งเราเล่นเกมมือถือไซส์ใหญ่เนี่ยมือถือเนี่ยไซส์โปรเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ6นิ้วกว่า6.7 นิ้วอะไรประมาณเนี้ยแต่มันก็ไม่ถนัดมือเราทุกคนประมาณนี้นึกออกใช่ไหมวันเนี้ยพอมันขยับมาเป็น 8.8 นิ้วเทียบให้ดูเนาะคือมันใหญ่ขึ้นประมาณ2นิ้วโดยปกติเนี่ยแท็บเล็ตเนี่ยมันจะเริ่มต้นกันที่11นิ้วทุกคน Lenovo เนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ยมันต้องมีไซส์ที่อยู่ระหว่างพวกโปรต่างๆกับไซส์แท็บเล็ต11 นิ้วมันเลยเกิดตัว 8.8 นิ้วของ Legion Gen 5 ขึ้นมาเรียกว่าใหญ่กว่ามือถือ 30% แล้วกันเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันว่ามีอะไรให้สมมุติเราซื้อมานะทุกคนเปิดกล่องมาปุ๊บฝาออกในกล่องเนี่ยเราก็จะเจอแท็บเล็ตนะครับอยู่ในเคสกระดาษแบบนี้นี่เขาจะให้มาแบบนี้ซึ่งผมก็รูดออกมาปืดแบบนี้เลยแล้วก็อุปกรณ์เขามีอะไรกันบ้างไกด์บุ๊กนะครับแบบเป็นควิกก็คือสรุปทุกอย่างมาให้ในเล่มเดียวว่าในกล่องมีอะไรบ้างสเปคเป็นยังไงสั้นๆนะครับเป็นเล่มสรุปเนาะแล้วก็มีใบรับประกันแล้วก็มีหนังสือจากกสทช.ว่าเครื่องเนี้ยได้รับใบอนุญาตตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็ตัวพอใส่ซิมโทรศัพท์มือถือสำหรับใครที่อยากจะเอาไปใช้เป็นโทรศัพท์มือถือก็ได้แล้วก็มีสายชาร์จมาให้คล้ายสุดชอบมากเลยมีอะแดปเตอร์มาให้ตัวแค่นี้ได้ไหมเห็นก้านนี้ทีไรนะเซ็งทุกทีจริงทุกคนจริงอยากได้แบบเดิมแบบอังกฤษก้านเป็นแบรนด์2 อันนี่เขาจะมีเคสมาให้นะครับตัวบอดี้นะครับเป็น45 วัตต์แล้วก็มีโลโก้ Lenovo นะครับหัวเป็น Type C สายชาร์จเป็น C to C ต่อปุ๊บเข้ากับเครื่องได้เลย45 วัตต์แรงด้วยความที่เขาเป็นไซส์พิเศษสิ่งหนึ่งที่เขาคิดแทนคนซื้อก็คือว่าแม่งต้องมีเคสให้อันเนี้ยเรียกว่าเข้าใจผู้บริโภคของแท้เคสนะครับเป็นแบบฟอร์มทุกคนแกะออกมาได้เลยนะครับแล้วเป็นแมกเนตเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องเข้าไปดีกว่านะครับทุกคนจำเครื่องไว้นะบอดี้เดิมๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้มีโค้ดมาให้เราจะใส่ตรงนี้นะถ้าสมมุติเราไปซื้อเคสเองทุกคนมันจะไม่มีเจาะรูแสงไฟตรงนี้เนาะต้องใช้ของเขาแหละไม่อยากจะบอกว่าถ้ากลับไปดูในช่องนะ Lenovo เนี่ยเป็นบริษัทที่น่ารักกับช่องเรามาตลอดเลยเราก็จะรีวิวมาเยอะแล้วใช่อุปกรณ์ติดฟิล์มนะครับทุกคนซึ่งเดาไม่ยากใส่ตัวเครื่องเข้าไปเอาฟิล์มทาบรูดปื๊ดออกมาเลยนี่คือฟิล์มซึ่งในตัวเคสบอดี้ของฟิล์มเองนะครับก็จะมีวิธีการติดฟิล์มมาให้เดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องกันมาทุกคนลองมาดูกันว่าแจ่มเบอร์ไหนนี่ทุกคนในส่วนของจอนะทาง Lenovo นะให้นิยามว่าจอ Pure Size 3K ก็คือ 3K มาจากอะไรผมว่าอยู่ที่ความละเอียด 3044 คูณ 1904 ขนาดบนจอนะครับมุมทะแยงอยู่ที่ 8.8 นิ้วส่วนความละเอียดเป็นพิกเซลนะอยู่ที่ 408 พิกเซลต่อนิ้วนะทุกคนไม่ใช่ทั้งหมดส่วน refresh rate เนี่ยเรียกว่าทำมาพอดีกับสายตามนุษย์นะครับอยู่ที่165 เฮิร์ตซ์คือสายตามนุษย์เราเนี่ยรับ refresh rate ได้ที่150เนาะถ้าเกินกว่านี้สายตาเนี่ยรับไม่ได้แล้วเรียกว่าแยกไม่ออกแล้วก็เขายังรองรับ Dolby Vision ด้วยส่วนความสว่างตัวนี้อยู่ที่800นิตส่วนขอบเขตสีมาตรฐาน CDI-P3 ได้ที่ 99% ก็คือ DCI-P3 เนี่ยแทบจะสมบูรณ์ 100% เลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือ DPI-P3 เนี่ยให้สีที่เข้มจัดจ้านได้ทุกคนดูอันนี้คือความสามารถของ DPI-P3 คือสีสดๆเนี่ยเขาเก็บหมดส่วนจอนะครับเป็น IPS LCD ไม่ใช่ OLED นะซึ่งคำถามแรกในหัวคือลดต้นทุนหรือเปล่าวะลดสเปคก็เปล่าวะทำไมไม่เป็น OLED ผมบอกเลยว่าไม่ใช่เดี๋ยวจะเล่าที่มาให้ฟังเพราะว่าแท็บเล็ตเกมมิ่งเนี่ยลักษณะการใช้งานเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะทาง UI เกมแถบพลังชีวิตปุ่มที่เราต้องสัมผัสบนหน้าจอเนี่ยจะค้างอยู่ตำแหน่งเดิมแบบเป็นชั่วโมงทุกวันถ้าสมมุติว่าเป็นจอ OLED นะหรือ OLED นะทุกคนมันจะเบิร์นอินไวจุดที่มันเป็นปุ่มหรือขาวตลอดเนี่ยมันจะเสียจอมันจะไม่สวยดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเหตุผลที่ Lenovo เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ OLED เนี่ย
เพราะว่าเขากลัวว่าใช้ไปสัก 3-4 ปีเนี่ยมันจะเบิร์นอินจอมันจะพังง่ายแล้วก็มีตัวเลขหนึ่งนะใครเป็นสายแท็บเล็ตเล่นเกมนะต้องรู้เขาเรียกว่าค่า Touch Sampling Rate ตัวเนี้ยสูงสุดอยู่ที่ 480 เฮิรตซ์ซึ่งมันไม่ใช่ค่าเดียวกับ Refresh Rate 165 เฮิรตซ์นะทุกคนมันคนละค่ากัน Touch Sampling Rate เนี่ยคือค่าที่เวลาที่นิ้วเราไปสัมผัสโดนหน้าจอนะความไวต่อการสัมผัสในการเล่นเกมเนี้ย480 ครั้งต่อวินาทีคือถ้าคนเล่นเกมเนี่ยจะสบายใจเขาเรียกว่าเล่นฉ่ำเล่นสนุกเนาะก็จำค่าไว้ Touch Sampling Rate เนาะสำหรับคนเล่นเกมบน Touch Screen สำคัญมากแล้วที่สำคัญนะ Legion Tab ตัวนี้มันมีเขาเรียกว่าการดีไซน์เชิงวิศวกรที่ลึกล้ำผมจะบอกให้เวลาเครื่องเล่นเกมนะพอมันร้อนเนี่ยเฟรมเรทมันจะตกเครื่องมันจะกระตุกเป็นทุกเครื่อง Lenovo คิดทำอะไรรู้ป่ะทุกคนเขาให้ต่อตรงเลยไม่ผ่านแบตเพราะว่าเวลาที่มันไม่ผ่านแบตเนี่ยมันจะไม่ร้อนถ้าสมมุติว่าเราเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยกำลังเนี่ยไฟเนี่ยจะส่งเข้าตัวเครื่องโดยตรงอันเนี้ยเขาเรียกว่าวิศวกรเขาทำดีแล้วที่สำคัญนะทุกคนพอร์ตชาร์จอยู่นี่คือเขาคิดมาแล้วเวลาที่เราเอามืออย่างนี้ใช่ไหมเราก็ชาร์จตรงนี้มันไม่โดนนิ้วทุกคน Legion Tab นะออกแบบนี้มาให้หลายตัวแล้วแต่ตัวเนี้ยน่าจะกระทัดรัดสุดเดี๋ยวมาดูสเปคกันดีกว่ามาดูชิปตัวนี้นะครับ Snapdragon 8 Elite Gen 5 อยู่ที่ 4.6 GHz ความจุ 512 แรม 16 แต่ถ้าสมมติว่าใครจะไปตัวท็อปนะความจุก็จะได้ 1T แรมก็จะได้ 24 ส่วนแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 9,000 มิลลิแอมป์กำลังไฟอยู่ที่ 68 วัตต์ แล้วก็มีระบบ Bypass Charging ที่อธิบายไปเมื่อกี้ ส่วนพอร์ต Type C เราได้มา 2 พอร์ต ตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งซึ่ง 2 พอร์ตเนี่ยไม่เท่ากันวิ่ง 480 กับวิ่ง 10 จิกโอ้โหโคตรต่างคนละเจนส่วนกล้องนะครับได้มา 2 จุดกล้องหน้านะครับ 8 ล้านพิกเซลกล้องหลังนะทุกคนเวอร์วังมาก 40 ล้านพิกเซลลำโพงนะครับมีด้วยกัน 2 ตัว Dolby Atmos Bluetooth ตัวนี้แจ่มเป็นเวอร์ชัน 6.0 แล้วส่วนระบบระบายความร้อนนะเป็น Legion Cold Front นะครับเป็น Vapor 3.0 ตัวนี้ก็คือเล็กแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีน้ำหนักตัวนี้นะครับอยู่ที่ 360 กรัมเนาะไม่ถึงครึ่งกิโลส่วนถ้าใครจะอัปเกรด Micro SD ตัวนี้รองรับได้ถึง1 เทราไบต์โอ้เท่ากับโน้ตบุ๊กใหญ่ๆเครื่องหนึ่งเลยส่วนราคานะครับอยู่ที่ 29,490 บาทเดี๋ยวจะลองเทสให้ดูว่าเล่นเกมเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะอัดวิดีโอให้ดูจากกล้องหน้าและก็กล้องหลังการสั่นกล้องหลังนะดูว่าเป็นยังไงเผื่อใครอยากจะเอาไปเที่ยวด้วยทำคอนเทนต์ด้วยนะครับเอาไก่ต้องเดินแล้วจะได้เช็คดูว่าฟิล์มที่ได้เนี่ยมันเช็คกิ้งเลยโอเคครับอันนี้ให้ดูที่ห้อเสื้อโอเคเดี๋ยวเราจะเทสกล้องหน้ากันนี่คือกล้องหน้าทุกคนดูดิชัดเปล่าเดี๋ยวขอลองซูมเข้าซูมออกได้ไหมทำไม่เป็นนะทุกคนไปหาวิธีกันไม่ได้ว่ะไม่ใช่ทำไม่เป็นซูมเข้าซูมออกไม่ได้กล้องหน้ากล้องหลังทำได้หลังจากที่เห็นสเปคกันไปแล้วในราคาแบบนี้คุณภาพแบบนี้สิ่งหนึ่งผมมองว่าไม่ได้แค่เล่นเกมนะทุกคนถ้าสมมติว่าใครเป็นคนชอบอ่านหนังสือมันได้นะทุกคนคืออ่านหนังสือมันก็ได้แล้วมันไม่เมื่อยแต่มันไวจริงทุกคนไวมากลื่นปื๊ดซึ่งผมลงทั้งเกมไปช่ำๆเอาเทสเสียงทุกคน Some dreams travel with you. You'll be an outcast. Again. How? ทุกคนเสียงดีเวอร์แต่ไม่ดังนะแต่เสียงดีจริง Dream. ๆคือเสียงมันมีมิติลอยขึ้นมาเลยเหมือนลำโพงมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้อันนี้คือความเหนือชั้นของ Atmos อยู่แล้วก็ถ้า
ถ้าใครมองหาแท็บเล็ตตัวเล็กๆใหญ่กว่ามือถือหน่อย แต่ไม่เท่าแบบไซส์11 นิ้วนะครับผมว่าตัวเนี้ยเป็นช้อยที่ดี ตั้งแต่คุณภาพเสียงคุณภาพจอนะครับระบบการสัมผัสแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะทุกคนถามตัวเองก่อนว่าจะไปทางไหนถ้าเล่นเกมผมมองว่าก็เป็นช้อยที่ very good นะครับวันนี้ GT Gear Gadget Tech นะครับขอบคุณมากเลยที่อยู่กันมาจนถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวสงสัยอะไรอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับพิมพ์มาถามกันได้แล้วจะรีบหาคำตอบไปให้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่มีจากแถบเจนอื่นก็คือว่าคือส่วนใหญ่เราจะได้ปากกาเนกออกปะแต่รอบนี้ตัวนี้เราไม่ได้ปากกาอยากจะเทสปากกาให้ด้วยแต่เราไม่ได้ปากกามาในกล่องทุกคนถ้าใครอยากรู้ว่าปากกาเป็นยังไงก็อาจจะต้องไปซื้อมาอีกทีนึงแล้วก็ลองวาดกันดู